จากปัญหากลิ่นสายยางและอุณหภูมิที่ได้น้อยของเครื่องทำน้ำอุ่นพลังงานแสงอาทิตย์ V2 รุ่นสายยางพันถัง HJ สารพัดสร้างจึงอัปเกรดเป็น V2.2 รุ่นจานท่อ PE ที่ไร้กลิ่นและร้อนกว่าเดิมที่ได้คำแนะนำจากเพื่อนๆท่านผู้ชมนี่แหละครับเริ่มสร้างโครงแผงจานโดยใช้เหล็กเส้นกลม RB9 งอหัวยาว60เซนติเมตรเอามาเชื่อมต่อกันเป็นรูปแปดเหลี่ยมขนาด120เซนติเมตรนำมายึดติดกับฝาถังเดิมด้วยเคเบิลไทยแล้วเอาท่อ PE ขนาด18มิลลิเมตรที่ยาวประมาณ50เมตรมาม้วนลงในโครงจานมัดด้วยเคเบิลไทยรุ่นอัปเกรดนี้ได้เพิ่มชนวนท่อนำใช้และที่วัดอุณหภูมิเข้าไปด้วยแล้วย้ายลูกลอยมาติดกับถังเพื่ออิสระของฝาถังจานท่อ PEหลักการทำงานคือปั๊มโซลาร์เซลล์จะดูดน้ำจากถังน้ำลูกลอยเพื่อติดน้ำอัตโนมัติไปวนในจานท่อ PE รับความร้อนจากแสงอาทิตย์แล้วกลับลงถังใหญ่จนน้ำล้นกลับมายังถังลูกลอยก็จะไม่เติมน้ำระบบก็จะวนไปเรื่อยๆจนแสงอาทิตย์หมดปั๊มโซลาร์เซลล์ก็จะหยุดทำงานเพื่อป้องกันการเติมน้ำเย็นในตอนกลางคืนด้วยธรรมชาติของน้ำร้อนจะลอยตัวอยู่ด้านบนน้ำเย็นจึงควรต่อท่อลงไปยังก้นถังเพื่อวนน้ำให้ร้อนทั่วทั้งถังได้ใส่3ทางที่ท่อน้ำลงไปยังก้นถังเพื่อป้องกันการเป็นกาลักน้ำที่ผมยก3ทางขึ้นสูงเพื่อปรับระดับน้ำในท่อให้เต็มท่อเพื่อรับพลังงานความร้อนได้มากยิ่งขึ้นวันแรกทำอุณหภูมิได้35องศาเป็นอุณหภูมิน้ำอุ่นพอดีอาบสบายวันต่อไปถ้าเราอาบน้ำไม่หมดอุณหภูมิน้ำก็จะสะสมสูงขึ้นไปถึง40องศาเลยทีเดียวอาจจะร้อนไปหน่อยในตอนเย็นแต่จะพอดีในการอาบน้ำตอนเช้าของอีกวันเป้าหมายที่สร้างเครื่องทำน้ำอุ่นพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อประหยัดค่าไฟฟ้าไม่ต้องกลัวไฟดูดและใช้พลังงานทดแทนช่วยลดโลกร้อนหมดงบประมาณไปกว่า 3,000 บาทเพราะลองผิดลองถูกถ้าทำจริงๆ 2,000 บาทก็สบายแต่ใครยังว่าแพงไปก็ไปดูรุ่นหนึ่งที่ใช้ตู้เย็นเก่าและแผงแอร์ลงทุนไม่ถึงพันอาบน้ำอุ่นสวัสดีปีใหม่ 2564ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมและติดตามช่อง HJ สารพัดสร้างมาตลอดนะครับช่องเราจะสร้างเนื้อหาที่มีประโยชน์และแบ่งปันให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมต่อไป HJ สารพัดสร้าง